โลกในวันนี้ไม่เคยเงียบสงบสงครามปะทุขึ้นในหลายพื้นที่ของโลกพร้อมกันข่าวร้ายไหลผ่านหน้าจอทุก5นาทีเมืองใหญ่สว่างไสวไม่มีวันหลับและผู้คนต่างก็แข่งขันกับเวลาตั้งแต่ตื่นจนหลับจนบางทีนั้นเราต่างหลงลืมไปแล้วว่าความเงียบสงบเป็นเช่นไรแต่บนโลกใบนี้ยังมีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดียที่รู้คำตอบนี้มาเกือบ 2,000 ปีแล้วครับลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าที่ฟ้าสดใสแต่เปิดม่านมากลับพบว่าถนนหน้าบ้านกลับว่างเปล่าไม่มีรถไม่มีผู้คนโลกรอบตัวเสมือนหยุดนิ่ง24ชั่วโมงเป็นวันที่เกาะทั้งเกาะนั้นมีแต่ความเงียบสงบแม้แต่สนามบินก็หยุดทำการกลางคืนนั้นก็ไร้แสงสีเสียงและนั่นไม่ใช่ฉากจากภาพยนตร์หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆแต่ทั้งหมดนั้นคือบรรยากาศของวันนีเยปิหรือเนียปิวันปีใหม่ของชาวฮินดูบนเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเกาะบาหลีนั้นเป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงของประเทศอินโดนีเซียตั้งอยู่ที่ปลายสุดของเกาะชวาที่มีประชากรกว่า4ล้านคนแห่งนี้ใน1ปีจะมีวันที่กิจกรรมทั้งหมดบนเกาะหยุดการเคลื่อนไหวพร้อมกันทั้งหมดท้องถนนว่างเปล่าไร้รถราและผู้คนไม่มีเครื่องบินขึ้นลงไม่มีเสียงดนตรีไม่มีแสงไฟและที่สำคัญที่สุดคือห้ามทุกคนออกจากบ้านตลอด24ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่แสงแรกของวันจนถึงรุ่งอรุณในวันถัดไปกฎนี้ใช้กับทุกคนทั้งชาวบาหลีชาวอินโดนีเซียและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนี่คือวันนีเยปิหรือวันแห่งความเงียบซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวฮินดูบนเกาะบาหลีที่ดำรงสืบทอดกันมายาวนานเกือบ 2,000 ปีและยังคงมีชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้เพื่อให้เข้าใจวันนีเยปิอย่างแท้จริงเราต้องย้อนกลับไปไกลเกือบ 2,000 ปีไปสู่ดินแดนอินเดียในปีค.ศ. 78ยุคนั้นเต็มไปด้วยการสู้รบระหว่างชนเผ่าทั้งสกาปลวะเยจือมาลาวาและกูรากาต่างแย่งชิงอำนาจและผืนแผ่นดินเมื่อยุติสงครามกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศไม่ได้เฉลิมฉลองชัยชนะด้วยงานเลี้ยงแต่ทรงสร้างสิ่งที่ยั่งยืนกว่านั่นคือปฏิทินซากะสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีและการปรองดองและได้เป็นจุดกำเนิดของวันปีใหม่ที่ต่อมากลายเป็นวันนีเยปิปฏิทินซากะนี้เดินทางข้ามมหาสมุทรมาสู่หมู่เกาะอินโดนีเซียผ่านนักบวชนักปราชญ์และพ่อค้าชาวฮินดูโดยบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคนี้ย้อนไปถึงปีค.ศ. 456เมื่ออัจจิซากะบุคคลในตำนานที่ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับวัฒนธรรมชวาและบาหลีได้นำปฏิทินนี้เข้ามาเผยแพร่ในชวาและในช่วงปี 1,200 ถึง 1,400 บันทึกของพระราชาปตุเรงกงแสดงให้เห็นว่าวันนีเยปิแพร่หลายทั่วบาหลีในยุคมัชปาหิตโดยถูกเรียกว่าใจตราไมสะและยังปรากฏในนักขรกฤตตาคมะซึ่งเป็นบทกวีโบราณที่บันทึกความรุ่งเรืองของอาณาจักรมัชปาหิตและเป็นหนึ่งในเอกสารประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของอินโดนีเซียจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงปี 1,400 ถึง 1,500 เมื่ออาณาจักรมัชปาหิตล่มสลายชนชั้นนำฮินดูพราหมณ์ศิลปินและนักปราชญ์ได้อพยพข้ามช่องแคบมายังบาหลีและได้นำประเพณีทั้งหมดติดตัวมาด้วยการมาถึงของพวกเขาไม่ได้เพียงแค่นำประเพณีมาฝากไว้แต่ได้หลอมรวมกับความเชื่อพื้นเมืองบาหลีดั้งเดิมจนเกิดเป็นรูปแบบฮินดูแบบบาหลีที่เรียกว่าอากามาฮินดูดามาซึ่งผสมผสานศาสนาผนวกความเชื่อท้องถิ่นและมีพิธีกรรมที่เน้นความสมดุลของชีวิตซึ่งเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนฮินดูในอินเดียหรือที่ใดในโลกปัจจุบันรัฐบาลอินโดนีเซียรับรองวันนีเยปิเป็นวันหยุดราชการระดับชาตินับเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการครับว่าประเพณีที่เก่าแก่เกือบ 2,000 ปีนี้ยังมีพื้นที่ในโลกสมัยใหม่ถ้าวันนีเยปิคือความเงียบคืนก่อนหน้านั้นก็คือพายุที่โหมกระหน่ำด้วยแสงสีเสียงและพลังของผู้คนเรื่องราวพิธีการของวันนีเยปิไม่ได้เริ่มต้นในคืนเดียวแต่ย้อนกลับไปถึง 2-3 วันก่อนหน้าจะมีวันเมลัสตี
ที่จะมีขบวนแห่จากวัดต่างๆอัญเชิญรูปเคารพและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ออกจากศาสนสถานแห่ไปยังแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เช่นทะเลหรือแม่น้ำเพื่อทำพิธีล้างบาปและขจัดสิ่งอัปมงคลสีขาวของเครื่องแต่งกายดอกไม้และเสียงดนตรีกาเมลันที่แผ่วพลิ้วสร้างภาพของความสงบที่งดงามราวพิธีกรรมเหนือการเวลาในวันต่อมาบริเวณทั่วทั้งเกาะบาหลีจะเข้าสู่พิธีบูตายัตยาหรือพิธีถวายเครื่องเส้นจะมีการวางเครื่องบูชาเครื่องเส้นที่จัดอย่างประณีตตั้งแต่ลานหน้าบ้านไปจนถึงบริเวณวัดสำคัญทั้งนี้ก็เพื่อขับไล่พลังอัปมงคลที่เชื่อว่าปะปนอยู่ในจักรวาลและเมื่อความมืดปกคลุมในค่ำคืนที่เรียกว่าเป็งรูปูกันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท้องถนนจะเต็มไปด้วยเสียงกลองรัวเร้าใจและมีขบวนแห่หุ่นยักษ์โอโกโอโกที่ดึงดูดสายตาผู้คนจากทั่วโลกขบวนแห่หุ่นจำลองอสุรกายร่างยักษ์ขนาดมหึมาจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยแรงกายและจินตนาการของคนในชุมชนโดยเฉพาะเยาวชนรูปร่างของมันอาจจะเป็นปีศาจบ้างเป็นสัตว์ประหลาดหรืออสูรจากตำนานหุ่นแต่ละตัวจะถูกออกแบบให้ทั้งหน้าเกรงขามและงดงามในเวลาเดียวกันขบวนแห่จะเคลื่อนไปตามถนนท่ามกลางเสียงดนตรีดังสนั่นหุ่นจำลองจะถูกยกขึ้นหมุนไปมาอย่างรวดเร็วในบริเวณทางแยกซึ่งเป็นจุดที่เชื่อว่าเป็นทางผ่านของวิญญาณเพื่อทำให้พลังชั่วร้ายสับสนและหลงทิศทางก่อนที่สุดท้ายหุ่นเหล่านั้นจะถูกเผาทำลายกลายเป็นเปลวไฟที่ลุกโชนเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์และเมื่อไฟดับลงเสียงทุกอย่างก็จะเงียบสงบรุ่งเช้าวันถัดมาบาหลีทั้งเกาะจะเข้าสู่ความเงียบงันอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าโลกเพิ่งถูกชำระล้างเช้าวันต่อมาเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นนับตั้งแต่เวลาประมาณ6 โมงเช้าคือวันนิเยปิบาหลีทั้งเกาะก็ราวกับถูกกดปุ่มหยุดโลกที่เคยเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งกลับเงียบงันในชั่วข้ามคืนท้องถนนว่างเปล่าไร้รถราผู้คนสนามบินนานาชาติงูระไรก็ปิดให้บริการตลอด24 ชั่วโมงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามบินนานาชาติของโลกที่หยุดการทำงานทั้งระบบเพื่อวันเดียวนอกจากนี้วิทยุและโทรทัศน์ก็จะระงับการออกอากาศชายหาดที่เคยคึกคักเหลือเพียงหาดทรายเงียบสงบไม่มีรอยเท้าของนักท่องเที่ยวมีแต่เสียงคลื่นลมจากธรรมชาติทั้งนี้หัวใจของวันนิเยปิอยู่ที่หลักปฏิบัติจตูบราตะเบอร์เชอร์เปียนซึ่งเป็นหลักข้อห้าม4ประการที่ทุกคนต้องยึดถือซึ่งก็ได้แก่อามาติเกนิงดใช้ไฟแสงสว่างและการก่อไฟอามาติกายางดการทำงานและกิจกรรมทุกชนิดอามาติเลลุงอันงดการเดินทางออกนอกเคหสถานอามาติเลลังอันงดความบันเทิงและความรื่นเริงแม้แต่โลกดิจิทัลก็ถูกทำให้เงียบลงเช่นกันตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมากระทรวงที่ดูแลด้านการสื่อสารของอินโดนีเซียได้ขอความร่วมมือให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือทั่วเกาะตลอด 24 ชั่วโมงแต่การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ภายในบ้านโรงแรมและหน่วยงานสำคัญยังคงเปิดใช้งานได้โดยเฉพาะสำหรับโรงพยาบาลและบริการฉุกเฉินที่ไม่อาจหยุดได้บนท้องถนนที่ว่างเปล่าจะมีแค่กลุ่มชายในชุดดำที่เรียกว่าเปิดจรังคอยลาดตระเวนอย่างเงียบๆพวกเขาไม่ใช่ตำรวจแต่พวกเขาคือเจ้าหน้าที่ชุมชนที่ทำหน้าที่ดูแลให้ทุกคนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดผู้มาเยือนต้องอยู่ภายในโรงแรมไม่ออกนอกบริเวณและยามค่ำคืนไฟในอาคารที่พักจะยังเปิดได้ในระดับจำเป็นแต่ต้องปิดม่านให้มิดชิดเพื่อไม่ให้แสงเล็ดลอดออกสู่ภายนอกครับสำหรับชาวบาหลีวันนิเยปิไม่ใช่เพียงวันหยุดหากแต่คือช่วงเวลาแห่งการหันกลับเข้าสู่ภายในเป็นวันของการทำสมาธิการอธิษฐานและการเผชิญหน้ากับตนเองอย่างแท้จริงในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนนี่คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างถูกลดทอนลงจนเหลือเพียงตัวเรากับความเงียบทั้งนี้ในบางความเชื่อได้บอกว่าความเงียบสนิทความมืดมิดของทั้งเกาะในคืนวันนิเยปิจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีเข้าใจว่าไม่มีใครอยู่บนเกาะแล้วสิ่งชั่วร้ายก็จะไม่เข้ามาเยือนบนเกาะนี้และเมื่อเวลาล่วงเลยไปจนครบ24 ชั่วโมงก่อนรุ่งอรุณของวันถัดมาเพียงไม่กี่นาทีความนิ่งงันนั้นก็จะสิ้นสุดลงในเวลา 5:59 นาทีเช้าวันใหม่จะมาถึงพร้อมกับเงิมบักเกินนี้หรือวันแห่งการจุดไฟอีกครั้งหลัง24 ชั่วโมงแห่งความเงียบผู้คนจะเริ่มออกมาจากบ้านกลับไปเยี่ยมเยือนครอบครัวและเพื่อนฝูงกล่าวคำขอโทษและขอขมาราวกับเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยจิตใจที่เบาสบายและบริสุทธิ์กว่าเดิม
ทั้งนี้วันนียปิจะไม่ได้ตรงกับวันเดิมในทุกๆปีเนื่องจากต้องอิงการคำนวณตามวัฏจักรของดวงจันทร์ตามปฏิทินซากะแต่วันนียปิก็มักจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมหรือเมษายนของทุกปีซึ่งในปีนี้ 2026 ก็ตรงกับวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาครับในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาวันนียปิไม่ได้เป็นเพียงวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาหากได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่นักวิจัยและนักสิ่งแวดล้อมให้ความสนใจอย่างจริงจังและสิ่งที่ค้นพบก็น่าทึ่งด้วยเพียง 24 ชั่วโมงของความเงียบบาหลีสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ราว 13,000 ถึง 20,000 ตันเทียบเท่ากับการหยุดการทำงานของโรงงานขนาดกลางเป็นเวลาหลายสัปดาห์ระดับมลพิษทางอากาศลดลงอย่างมีนัยสำคัญขณะที่มลภาวะทางเสียงแทบหายไปโดยสิ้นเชิงเกาะทั้งเกาะราวกับได้หายใจอีกครั้งในมิติของจิตใจผลลัพธ์ก็ชัดเจนไม่แพ้กันครับงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าผู้คนที่ผ่านวันนียปิมีความรู้สึกสงบความคิดปลอดโปร่งและการเชื่อมโยงกับตัวเองที่ลึกขึ้นนักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า forced disconnection การถูกบังคับให้ตัดขาดจากโลกภายนอกซึ่งเรียกได้ว่าในยุคที่หน้าจอและการแจ้งเตือนครอบงำชีวิตการได้ตัดขาดจากโลกภายนอกอยู่กับตัวเองกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากและมีคุณค่าอย่างยิ่งและในระดับสังคมวันนียปิก็ยังทำหน้าที่เป็นกาวที่ยึดผู้คนเข้าหากันการเตรียมขบวนโอโกโอโกซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของคนทั้งชุมชนตลอดหลายสัปดาห์เด็กและผู้ใหญ่คนรวยและคนจนต่างก็มีส่วนร่วมในงานเดียวกันเมื่อถึงวันแห่งความเงียบทุกคนก็หยุดพร้อมกันความเท่าเทียมในพิธีกรรมนี้เองที่หล่อหลอมความเป็นหนึ่งเดียวของสังคมบาหลีอย่างลึกซึ้งนียปิวันที่ไร้ความเคลื่อนไหวไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีการเดินทางแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับยิ่งใหญ่กว่าที่คาดคิดเมื่อพลังแห่งความศรัทธาสร้างผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างลงตัวโลกได้หยุดพักธรรมชาติได้ฟื้นตัวและผู้คนก็ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งมันอาจจะฟังดูแปลกๆที่ยังมีวันแบบนี้อยู่บนโลกวันที่ความเงียบไม่ใช่ข้อห้ามแต่คือความร่วมมือไม่ใช่การถูกบังคับแต่คือการยินยอมพร้อมใจและบางทีนี่อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายที่สุดที่มนุษย์นั้นเคยช่วยโลกโดยไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่น้อย